แต่สำหรับเน็ตอีกคนหนึ่งที่อยู่ในลิสต์ก็มีไบร์ทนะคะที่เหมาะที่จะเป็น ใช่ วิน ค่ะ เนอร์เพราะว่า เพราะไบร์ทก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ไม่แพ้ ไบร์ท ซันนี่ ใช่ค่ะ แต่แค่วุฒิภาวะเขาน้อยกว่าพี่สันเฉยๆแล้วก็ประสบการณ์ทางการพูดการความคิดที่เขาเป็นเด็กกว่าพี่สันแค่เนี้ยค่ะ นอกนั้นความสามารถเขาสามารถพัฒนาได้ทุกๆด้านเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์วิกไหนไบร์ทก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน ใช่ค่ะ แล้วความเป็นธรรมชาติของเขาบนเวที แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ความเป็นธรรมชาติของเขาบนเวทีทำให้ทุกโชว์มันออกมาดีมาก แล้วมันเน้นได้ว่าไบร์ทก็เป็นคนที่เหมาะสมกับการเป็นวินเนอร์ค่ะ อันนั้นเดี๋ยวค่อย